กเยกหน่อยเพราะว่าเราสั่งก๋วยเตี๋ยวบนโป๊ะแล้วค่ะชิดชอนใจแข็ง พวกนี้ไม่เคยเมานะ ไปส่งกระป๋องแล้วพี่แก้ว เขากินยังไงเขาก็ไม่เคยเมา แต่พูดไม่หยุดเลยนะเขามีให้ใช้เราต้องใช้อุ้ยที่ชิดชนโฮมสเตย์ก็จะมีช่วงบ่าย3ตอนนี้มันเวลาประมาณบ่าย2:30ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเขาก็จะขายก๋วยเตี๋ยวจะโยกเยกหน่อยเพราะว่าเราสั่งก๋วยเตี๋ยวบนโป๊ะแต่คุณลุงก็อยู่ในน้ำ ได้ มันก็จะโยกแยกหน่อยมันไม่ใช่ว่าเราถือกล้องไม่ดีนะ แต่คุณไม่รู้อะไรเท่งนะคุณเมามากเอาเลยเดี๋ยวคุณก็เมาเท่ง แล้ววันนี้มีเครื่องดื่มอะไรคะลูก ทานน้ำเย็น ชาดำเย็น อย่างเดียว อันนี้ของหนูใช่ไหมคะ แต่ละ มีแคบหมูมีกับหมูไหมคะ มีขายจำหน่ายกระเตือของเรา ของอาเบของจิ๊บได้ยัง ยังเอาบะหมี่โฟย มีโคยา ำเส้นไม่เยอะ มี คนรักเมียคิดถึงเมียทุกที
แก่ ไม่มีใครทานเค้กวันเกิดหรอคะ เขาก็ไม่ถ่ายแอลกันนะคะมีรางวัลนะ3 วันแล้ว มีเป็นอย่างนี้นะเช้าใช่นอนนี่ดื่มกาแฟสักครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้กินไปถูกใจไปลงไม้ข้าวสารใช่ไหมก็ไปนั่งคอมันไปหาในฟิตเนสยังไงไม่รู้มันไป น่ารักไปไหมอ่ะย่างทีละตัว แล้วจะพอกินกันเหรอ จับมาโทรไปหาหมอใช่จริงภูมิเขาเบ่งอะภูมิเขาเบ่งขึ้นอะเดี๋ยวพอเขาไม่ค่อยกินอะไรเขาก็ยังเป็น เสียงมีFG ZX ตัวเดียวอ่ะ เขาออกเลยพี่ ออกเลยครับวันนั้นพี่ไปจ่ายภาษีไงป้ายไง ไม่งั้นมันจะเพลียมากเวลากินเบียร์เยอะๆยายไวายเยอะอากาศร้อน มันร้อนกินไม่อร่อย นี่เขา ใส่กระดงกระดาษง่ายดี ขาไม่ได้สับใส่ขายาวนิมนต์ค่ะแม่ใส่ข้าวมาแม่มาใส่ด้วยกันแม่นั่งนั่งรอ อย่าไปรู้สึกกับมันเนี่ยอายุมันนอน จีบ มีกำก่อนไม่ได้ ไม่ได้ด้วย เป็นไฟบังคับอร่อยมาเร็ว อุ้ยกอดใหญ่เลย ทำอะไรกัน ไม่ได้เดี๋ยวเอามา ใช่แล้วกันค่ะเพราะว่าตรงนี้ เดี๋ยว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 เ
ชั่นบนเรือไหมโพสท่าบนเรือ เมื่อกี้ถ่ายแล้วใช่ไหม โพสยังโพสแล้วเหรอ ต้องการชื่อเสียง นี่ถ่ายก็เป็นอย่างนี้ นี่นะคะ กุ้งแม่น้ ว้าว ำบิ๊กบึ้มครับ